นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาล้างสะอาดแล้วก็ฉีกเขาเอาไปลวกนะคะ ทุกคนเอาไปลวกให้เขาสุกนะคะ แล้วก็มาแช่น้ำเย็นอีกรอบหนึ่งนี่เราทำความสะอาดนะคะทุกคนจ้าดอกงามมากๆเลย นี่ก็ลูกเล็กๆนะคะนี่เราก็จะล้างขึ้นนะทุกคนดอกเขางามมากค่ะทุกคนจ้างามจริงๆดูสิ